หอยจอปูไหนชิมซิทอดมาแล้วร้อน ไม่แหกนะ ร้อนกำลังจะไปไหนคะ Where are we going นุ่มนิ่มมากดูจาก Google แล้วแดงแบบไร้อนาคตเลยนี่อะไร เด็กนี่ไม่เด็กจริงหรือกุมารทองวะโอเคหลายคนใช่แล้วไปหรือว่ากุมารทองปุ๊บใส่เสื้อเลยนะครับนั่งตรงไหนก็ได้ครับยกเว้นที่คนขับเรือเขาบอกจะพาไปดูหิ่งห้อยกันแต่ว่าหิ่งห้อยหรือไฟคริสต์มาสถ้ามันกระพริบแบบเป๊ะๆนี่แสดงว่า